อดีตผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็มีการออกไปพูดถึงประเด็นเรื่องว่าถ้าเกิดว่าเขาชนะการเลือกตั้งเมื่อไหร่เขาจะไม่ยึดหลักในการปกป้องสมาชิกนาโตหากสมาชิกถูกรุกรานแล้วก็ยังบอกด้วยว่าทางด้านของรัสเซียเองเนี่ยจะสามารถทำอะไรก็ได้กับสมาชิกนาโตคือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าช่วงหนึ่งเนี่ยผู้นำของประเทศหนึ่งเคยถามเขาว่าถ้าเกิดประเทศของเขาไม่ได้มีการจ่ายเงินงบประมาณทหารตามเป้าของนาโตสหรัฐอเมริกาจะมีการปกป้องประเทศของเขาหรือไม่ถ้าเกิดว่าถูกรัสเซียรุกรานโดนัลด์ทรัมป์ตอบทันทีเลยว่าไม่มีทางทุกประเทศจะต้องมีการจ่ายเงินจะต้องจ่ายเงินค้างชำระและสหรัฐอเมริกาจะไม่ปกป้องและยังบอกด้วยว่าจะให้รัสเซียทำอะไรก็ได้อย่างที่อยากจะทำปรากฏว่าจากการแถลงการเรื่องนี้หรือว่าช่วงระหว่างหาเสียงตรงนี้ของโดนัลด์ทรัมป์ออกไปเนี่ยโฆษกของสหรัฐอเมริกาอย่างแอนดรูว์เบธออกแถลงการตำหนิทรัมป์ทันทีบอกว่าการยุยงการกระทำแบบนี้หรือว่าการยุยงให้มีการรุกรานพันธมิตรใกล้ชิดมันฟังแล้วมันน่าตกใจแล้วก็อาจจะเป็นการทำลายความมั่นคงของชาติเหมือนกับที่ชาร์ลส์มิเชลประธานสภายุโรปเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางแพลตฟอร์ม X บอกว่าความเห็นของนาโตความเห็นของทรัมป์เรื่องนาโต้เนี่ยเป็นเรื่องที่ขาดความยั้งคิดแล้วก็ทรัมป์เองเนี่ยไม่ควรพูดแบบนี้ในกรณีของนาโต้ด้วยเพราะถ้าเกิดว่าไปดูหัวใจสำคัญของนาโต้นะคะมาตรา 5 ระบุชัดเจนว่าคำสัญญาว่าจะมีการปกป้องร่วมถ้าเกิดมีการโจมตีประเทศสมาชิกใดก็ตามจะเท่ากับว่าเป็นการโจมตีสมาชิกทั้งหมดของนาโต้แต่พอทรัมป์ออกมาพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาค่ะครับในขณะที่เยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้นั้นก็ออกมาตอบโต้ไปทางด้านโดนัลด์ทรัมป์เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าคำบ่งชี้ใดๆก็ตามที่บอกว่าเหล่าพันธมิตรจะไม่ปกป้องกันและกันนี่เป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของเราทั้งมวลในนั้นรวมถึงความมั่นคงของสหรัฐด้วยซึ่งก็เป็นการตอบโต้ไปยังโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งทางด้านเลขาธิการนาโต้เนี่ยเยนสโตเทนเบิร์กก็ยังพูดถึงเรียกร้องให้รัฐสมาชิกนั้นเนี่ยครับได้มีการยกระดับกำลังด้านกลาโหมท่ามกลางความคาดหมายว่าจะต้องเผชิญหน้ากับรัสเซียอีกหลายสิบปีด้วยกันเน้นย้ำนะครับว่าเศรษฐกิจของตะวันตกนั้นพร้อมเตรียมพร้อมไม่ดีนักสำหรับการรับมือกับความขัดแย้งดังกล่าวแล้วเขาบอกนะครับว่าเวลานี้เนี่ยปฏิบัติการตอบโต้ที่ยูเครนนั้นเนี่ยประสบความล้มเหลวก็เป็นเนื่องจากว่าวันนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีพอจากเหล่าสมาชิกของนาโต้ดังนั้นนาโต้ต้องทำก็คือว่าขยายอุตสาหกรรมเรื่องของอาวุธเนี่ยครับป้อนให้กับยูเครนอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะเติมสต็อกของตัวเองด้วยแล้วก็ส่งให้กับยูเครนเพื่อที่จะทำให้ทางด้านยูเครนนั้นเนี่ยมีอาวุธในการตอบโต้ทางด้านรัสเซียนาโต้ลงนามในสัญญาต่างๆมูลค่า 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อผลิตกระสุนปืนใหญ่155มิลลิเมตรจำนวนอีก 220,000 นัดส่งให้ตอนนี้เนี่ยครับในกลุ่มนาโต้เองนั้นใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับกระสุนไปแล้วเนี่ยมากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาแต่ว่าสัญญาดูเหมือนว่าจะไม่เสร็จสมบูรณ์จนกว่าจะถึงปีหน้านะครับและจากข้อมูลพบว่าในคำสัญญาก่อนหน้านี้ที่จะส่งมอบกระสุนปืนให้กับยูเครน1 ล้านนัดนั้นก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ขณะเดียวกันคลังแสงของสหรัฐอเมริกาก็ร่อยหลอลงจากความพยายามของสหรัฐในการส่งอาวุธเนี่ยให้กับยูเครนและอิสราเอลตรงนี้เองเนี่ยครับทำให้ตอนนี้แพ็กเกจการช่วยเหลือ 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตามคำสัญญาของทำเนียบขาวนั้นก็ยังอยู่ในสภาคองเกรสซึ่งทางด้านฝั่งของเยนสโตเทนเบิร์กนั้นก็บอกนะครับว่านาโต้เนี่ยไม่ได้แสวงหาสงครามกับรัสเซียแต่เราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับในการเผชิญหน้าหากว่าสงครามนั้นจะลากยาวอีกหลายสิบปีนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับนาโต้นั้นก็พยายามที่จะออกมากระตุ้นนะว่ายังไงก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทางด้านรัสเซียเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือฟินแลนด์นะคะหลังจากที่ได้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นะคะปรากฏว่าคนที่ชนะแล้วก็ได้เป็นผู้นำคนใหม่ของฟินแลนด์ก็คืออเล็กซานเดอร์สตรัปอดีตนายกรัฐมนตรีจากพรรคแนวร่วมแห่งชาติซึ่งสามารถเอาชนะได้ด้วยคะแนนเสียงนะคะ51.6% ด้วยกันขณะที่คู่แข่งของเขาก็คือเปกก้าฮาวิสโตอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศจากพรรคกรีนคนนี้เนี่ยได้คะแนนไปอยู่ที่ 48.4% แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าเป็นยุคใหม่ของฟินแลนด์ซึ่งจะเป็นนโยบายที่เขาบอกว่านโยบายผ่านมาหลายสิบปีในการส่งเสริมการทูตที่ใกล้ชิดกับรัสเซียแล้วก็เลือกที่จะไม่เข้าเป็นสมาชิกของนาโตแต่เมื่อได้อเล็กซานเดอร์สตรัปเนี่ยนโยบายหลายอย่างจะเปลี่ยนไปโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายของฟินแลนด์กับนาโตนะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้นำนโยบายต่างประเทศความมั่นคงมั่งคั่งต่างๆในการทำงานความร่วมมือใกล้ชิดกับรัฐบาล
อเล็กซานเดอร์ทรัมป์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มีการให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเขาเองถ้าได้เป็นผู้นำเนี่ยจะไม่มีการสานสัมพันธ์กับผู้นำของรัสเซียแล้วก็จะมีกลับไปสานสัมพันธ์กันหรือว่าทางการทูตกันก็ต่อเมื่อมีการยุติสงครามในยูเครนเท่านั้นแล้วก็มีการประกาศด้วยนะคะว่าพร้อมที่จะให้ความสนับสนุนความร่วมมือแบบเชิงลึกกับนาโตอย่างเช่นอนุญาตให้มีการขนส่งอาวุธนิวเคลียร์ข้ามดินแดนฟินแลนด์หรือว่าการส่งกองทหารนาโต้บางส่วนไปประจำการในฟินแลนด์อย่างถาวรด้วยค่ะครับพูดกันถึงเรื่องของนาโต้เนี่ยนะสิ่งที่น่าสนใจก็อย่างที่บอกนะเมื่อฟินแลนด์เนี่ยก็ดำเนินการในการที่จะได้ผู้นำในโปรนาโต้โปรยุโรปโปรสหรัฐแล้วบอกอนุญาตนะใครจะขนนิวเคลียร์ผ่านประเทศเนี่ยได้เลยขนผ่านได้เลยนะแต่ไม่ให้ติดตั้งในประเทศนะครับทีนี้ไปดูสหรัฐอเมริกาครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเนี่ยลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปลายปีที่ผ่านมาช่วงต่อเนื่องกับปีใหม่ลอยออสตินเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะไปรักษามะเร็งต่อมลูกหมากตอนนั้นกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากเพราะไม่ได้บอกให้ทางด้านโจไบเดนรับทราบนะครับคราวนี้เนี่ยล่าสุดมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านลอยออสตินนั้นเนี่ยนะครับต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินอีกแล้วนะครับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ทหารแห่งชาติของวอร์รีดนะครับซึ่งก็บอกว่ามีอาการป่วยของวอร์รีดขออภัยครับป่วยเนี่ยเป็นกระเพาะปัสสาวะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการมอบให้แคทเธอรีนฮิกนะครับปลัดกระทรวงกลาโหมนั้นเนี่ยทำหน้าที่แทนชั่วคราวซึ่งก็ตอนนี้บอกว่าทำเนียบขาวแล้วก็รัฐสภานั้นก็ได้รับแจ้งเกี่ยวกับการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลครั้งนี้แล้วซึ่งผิดจากครั้งแรกที่เขาเนี่ยไม่แจ้งใครเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเบอร์2รองจากประธานาธิบดีในเรื่องของด้านความมั่นคงถ้าตัวเองปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นั้นเนี่ยจะต้องแจ้งให้กับสภาทราบจะต้องแจ้งให้ผู้นำทราบนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงแต่ครั้งแรกเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับเพราะว่าไม่สามารถเนี่ยนะครับที่จะไปบอกกับใครเลยไม่บอกใครเลยตัวเองเข้าโรงพยาบาลหลายวันล่าสุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์เองนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะยุให้โจไบเดนเนี่ยปลดทางด้านลอยออสตินออกเพราะว่าเหมือนกับว่าป่วยบ่อยไม่มีความสามารถในการที่จะดูแลงานด้านความมั่นคงอีกต่อไปครับค่ะพูดถึงชื่อโดนัลด์ทรัมป์นะคะไปดู tropical Trump กันหน่อยคนนี้เป็นฉายาของชาอีโบโซนาโรนะคะคือล่าสุดนี้ตำรวจของรัฐบาลกลางเนี่ยออกแถลงการแล้วก็อ่านแถลงการของศาลที่ระบุว่าชาอีโบโซนาโรแล้วก็พันธมิตรทางการเมืองของเขาจำนวนหนึ่งก่อนหน้านี้เคยได้มีการวางแผนในการก่อรัฐประหารเพื่อมีการจุดมุ่งหมายในก็เพื่อที่จะให้ชาอีโบโซนาโรนั้นสามารถดำรงตำแหน่งผู้นำได้ต่อไปขณะเดียวกันเนี่ยนะคะหลังจากที่ศาลสูงสุดออกเอกสารแล้วก็มีการมอบหมายให้ตำรวจของรัฐบาลกลางเริ่มปฏิบัติการในการบุคคลที่พักอาศัยแล้วก็มีการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคือส่วนหนึ่งเนี่ยก็เดินทางไปตรวจค้นที่บ้านพักตากอากาศของชาอีโบโซนาโรเข้าไปค้นบ้านเข้าไปยึดหนังสือเดินทางตามคำสั่งศาลเพราะว่าตัวของชาอีโบโซนาโรเองนั้นถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกนอกประเทศหรือว่าติดต่อกับบุคคลอื่นแล้วก็เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปค้นที่พักอาศัยของพันธมิตรทางการเมืองประมาณ33คนมีทั้งอดีตรัฐมนตรีกลาโหมอดีตที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติอดีตรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแล้วก็อดีตหัวหน้ากองทัพเรือนะคะรวมไปถึงไปค้นบ้านแล้วก็มีหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องอีกซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กองทัพบก2นายอดีตผู้ช่วยของชาอีโบโซนาโรนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเองเนี่ยออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้วบอกว่าตัวเขานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ตามข้อกล่าวหาที่มีแรงจูงใจทางการเมืองแล้วบอกได้ว่าตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลของบราซิลมานานกว่า1ปีแล้วแต่ว่ายังถูกประเด็นเรื่องของการเมืองเนี่ยก่อกวนอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้ก็มีคนอื่นมาบริหารแล้วด้วยขณะที่ผู้นำปัจจุบันของบราซิลเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็มีการระบุว่าชาอีโบโซนาโรเนี่ยไม่คิดจะยอมรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นจึงมีการก่อรัฐประหารและขณะที่ศาลได้มีการตั้งข้อกล่าวหาหรือว่าเรื่องของข้อกล่าวหาในการรัฐประหารตรงนี้เกิดขึ้นเอกสารหลักฐานต่างๆบัญชีชัดอย่างชัดเจนว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงเอกสารในบางช่วงบางตอนช่วงที่เขาได้เป็นผู้นำของบราซิลคือตอนที่เลือกตั้งเสร็จเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายโอนอำนาจคุณผู้ชมปรากฏว่ามันมีเอกสารคือโบโซนาโรเนี่ยได้ร่างกฎหมายขึ้นมาแล้วก็อ้างว่าศาลสูงสุดบราซิลเนี่ยไปแทรกแซงกิจการฝ่ายบริหารอย่างผิดกฎหมายในเอกสารกฎหมายนั้นเนี่ยมีคำสั่งเนี่ยให้จับกลุ่มผู้พิพากษาศาลสูงสุด2คนประธานวุฒิสภาแล้วเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่หลังจากนั้นเนี่ยมีการแก้ไขเอกสารให้จับผู้พิพากษาศาลสูงสุดคนเดียวเท่านั้นก็คืออเล็กซานเดอร์เดอมอเรสเนื่องจากว่าเป็นคนเดียวที่ดูแลการสืบสวนเนี่ยข้อกล่าวหาที่เกี่ยวกับโบโซนาโร
นะก็คือให้จับคนนี้ซะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับเขาบอกว่าโบโซนาโรเนี่ยไปเรียกผู้บัญชาการทหารเนี่ยมาที่ทำเนียบประธานาธิบดีเพื่อนำเสนอร่างกฎหมายดังกล่าวแล้วกดดันให้ผู้บัญชาการทหารนั้นเนี่ยสนับสนุนการก่อรัฐประหารตรงนี้แหละมันเลยกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ถูกส่งให้กับศาลว่าโบโซนาโรนั้นเนี่ยไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งแล้วพยายามที่จะก่อรัฐประหารโดยเฉพาะการที่ไปเรียกผู้บัญชาการทหารเนี่ยมาบอกเฮ้ยคุณต้องร่วมมือกับเราในการก่อรัฐประหารค่ะหรือแม้กระทั่งแบบเปลี่ยนร่างกฎหมายตัวนี้ด้วยใช่ครับแล้วก็ไปสั่งให้จับผู้พิพากษาศาลสูงสุดตรงนี้แหละนะครับเลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าเขาถูกกล่าวหาตอนนี้เนี่ยครับว่าจะตั้งพยายามก่อการรัฐประหารนะครับไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับไปที่ฮังการีกันบ้างที่ฮังการีนั้นเนี่ยล่าสุดเนี่ยครับคาตาลินโนวัคซึ่งเป็นประธานาธิบดีของฮังการีนะครับประกาศลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเธอเนี่ยไปตัดสินใจให้อภัยโทษแก่ชายคนหนึ่งที่ถูกจำคุกเนี่ยในข้อหาบังคับเด็กๆเนี่ยให้ถอนคำร้องเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนะครับซึ่งเขาเนี่ยถูกกล่าวหาในขณะที่เป็นผู้อำนวยการสถานสงเคราะห์เด็กของรัฐแห่งหนึ่งสื่อในฮังการีนั้นก็ออกมาแฉว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยครับเป็นหนึ่งใน25คนที่ทางด้านประธานาธิบดีฮังการีนั้นเนี่ยให้อภัยโทษเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับเลยหลายคนไม่พอใจออกมาเรียกร้องให้เธอลาออกสุดท้ายเนี่ยเธอลาออกเธอขอโทษผิดพลาดที่ไปให้อภัยกับผู้ต้องหาคนนี้ผู้ต้องหาคนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กที่เกิดเหตุและถูกตัดสินจำคุก3 ปีนะครับตัวผู้อำนวยการถูกตัดสินเนี่ยจำคุกอีก8 ปีแต่เธอเนี่ยไปอภัยโทษให้ทั้งที่2 คนนี้ไปกระทำกับเด็กไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กซึ่งมันไม่ควรที่จะไปให้อภัยโทษนะสุดท้ายเธอก็ต้องยอมลาออกนะฮะเพราะว่าถูกสังคมนั้นกดดันอย่างหนักครับไปดูความเคลื่อนไหวระหว่างเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือกันหน่อยนะคะผู้นำของเกาหลีใต้ประธานาธิบดียุนซอกยอนนะคะได้มีการเดินทางเนี่ยแล้วก็ไปพูดคุยไปแจ้งกับหน่วยนาวิกโยธินประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เกาหลีเหนือได้มีการปฏิบัติการถ้าเขาใช้คำว่ายั่วยุหรือมีการโจมตีเกาหลีใต้นั้นสามารถที่จะใช้วิธีการคือยึดหลักการในการลงมือก่อนลงมือไปก่อนแล้วค่อยมารายงานทีหลังหรือว่าตอบโต้อย่างหนักโดยปราศจากความลังเลใดๆขณะเดียวกันตัวเขาเองนะคะยังมีการตรวจตราระบบโจมตีพหุประสงค์มีการเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการตอบโต้ทันทีในกรณีที่อาจจะมีการยั่วยุหรือว่ามีการโจมตีเนี่ยมาจากทางด้านของเกาหลีเหนือจะเห็นว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยที่ผ่านมาเห็นเรื่องของความขัดแย้งกันมาโดยตลอดและอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้นำของเกาหลีใต้เนี่ยก็บอกว่าเชื่อว่ารัฐบาลของเกาหลีเหนือนั้นไม่มีเหตุผลในการที่จะมีการยั่วยุต่างๆหรือแม้กระทั่งโจมตีทางไซเบอร์หรือว่าส่งโดรนเนี่ยเข้าไปล่วงล้ำดินแดนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่10 เมษายนของเกาหลีใต้ค่ะครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูการเลือกตั้งของปากีสถานหน่อยแล้วกันนะครับคือปากีสถานเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าการเมืองภายในเนี่ยรุนแรงมากผู้สมัครถูกยิงเสียชีวิตกันไปบ้างนะครับแล้วก็อิบรอนข่านซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีก็เหมือนถูกกีดกันทางการเมืองถูกตัดสินโทษเนี่ยรัวๆเลยติดคุกเนี่ย14 ปี7 ปี20 ปีแบบมารัวๆพร้อมกับภรรยาด้วยใช่ครับทีนี้พรรคการเมืองของเขาเนี่ยจะส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งเนี่ยก็ลำบากถูกตัดสิทธิ์นะครับวิธีการก็คือว่าผู้สมัครเนี่ยก็ลงสมัครในนามอิสระเลือกตั้งสสกันปรากฏว่าการเลือกตั้งเนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านในส่วนของผู้สมัครอิสระที่ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากพรรคของอิบรอนข่านนั้นเนี่ยได้ที่นั่ง93ที่นั่งนะครับแซงพรรคของทางด้านนาวาซชาริฟได้ไป75ที่นั่งพรรคประชาชนได้54ที่นั่งและอันดับ4เนี่ยนะครับพรรค MQM ได้17ที่นั่งทีนี้เนี่ยอันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยมันไม่มีใครได้เสียงเนี่ยถึง169เสียงซึ่งเป็นกึ่งหนึ่งของสภาก็ต้องไปตั้งรัฐบาลผสมปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยพรรคอันดับ2ของอดีตนายกรัฐมนตรีนาวาซชาริฟที่ได้75ที่นั่งเนี่ยพยายามที่จะไปเรียกพวกมาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลคือไม่ต้องการให้พรรคของอิบรอนข่านเนี่ยนะครับได้จัดตั้งรัฐบาลทั้งที่เขาได้เสียงเนี่ย93เสียงคือมากกว่าด้วยนะมากกว่าแต่ว่าทางด้านคนพรรคที่ได้ที่2เนี่ยเขาก็รีบไปรวบรวมเสียงขณะนี้เนี่ยหลายฝ่ายนั้นก็เลยกำลังคาดการณ์นะครับว่าสถานการณ์การเมืองในปากีสถานนั้นเนี่ยจะกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งเพราะประชาชนส่วนใหญ่นั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือไปเลือกเนี่ยพรรคที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลนะครับแต่เขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เดี๋ยวก็อาจจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นทางการเมืองก็รอดูนะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่
น่าสนใจทีเดียวครับค่ะส่วนที่อินโดนีเซียนะคะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะเรื่องของกรณีการยกเลิกแผนการซื้อเครื่องบินรบมือ2ดาโซมิดบลัชจากกาตาร์ทั้งหมด12ลำนะคะแม้ว่าจะไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะว่าเป็นเพราะอะไรซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงกลาโหมของอินโดนีเซียมีการปฏิเสธการให้ความชัดเจนถึงเรื่องของอายุเครื่องบินขับไล่มือ2จากกาตาร์หรือแม้กระทั่งเรื่องของเหตุผลในการที่เร่งในการซื้อเครื่องบินรบมือ2จากกาตาร์เองก็ตามค่ะ